dear friends, it's a very good initiative that Father Innocent has taken to share about our Blessed Mother in preparation for August 15th, and different people are giving reflections on our Blessed Mother. Certainly our Blessed Mother has a very important role to play in our life, and I am happy the Isilim is going to give the reflection on our Blessed Mother. I've been knowing the Isilim for many years, especially when I was the parish priest in Imphal. He was the youth president, and through his initiative we had a very vibrant youth community in Imphal parish. And after that, of course, he has also taken up to prayer, and particularly having a prayer group and praying for various people. And I am sure that this reflection which the Isilim is going to give will benefit all of us. I wish the entire group very reflective mood and also spiritual gain from all the reflections that you are going to give. And I wish all the best to the Isilim and to the entire Rome community. Thank you. Say thân mày anh yêu của quầy nó quỳ Mary trong lòng họ cái lòng lá khăn cái gần lá tổ này khăn ta thay là thuần của tổ mẹ thân mày của mà nó vong rồi nè anh yêu của quầy nó chạy khá lòng nè anh yêu trong lông ninh khâu anh yêu trong lông thủ khâu thân mày quỳ Mary hay anh yêu khăn nó vong rồi nè sering mitong menjadi mitong kapat semati lawe kemai mitong sharing korana aniu than nala tong mai studio ulang korana than mai primary tai iden pikwan kau Adam kani Eve korana bau binai tai ui khat ai thangda pani mai pui korana Satan nanda adau pani lingham pani salo kami dong mai kon sai mi dong gai kami dong giao zian dong lam ko ai tan nei scripture Genesis how Luke chapter 1 2 John chapter 2 John chapter 19 Revelation chapter 11 Revelation chapter 12 mi tuang bang pai na ani la tau ni ai ikuma mi tuang hi lo na na mi tuang alwan khorai ani ka dau na than me pe very high ani khang tu na ti lo mai rang lo tuang dai yang mi tuang ka pa de ni thai sam pa niเราเรื่องนั้นเนี่ยกับเวทต่างคำไม่สุดเดียวท่านมีพิเวณีไทยก็กุมกันเขามันใส่นั่นกับเวทเขากระตาสักห่วงสุนัขบางเรื่องกับเวทเขากระลุนเสร็จแล้วไว้คราวนี้กันเดียวคำติ้งเก่าดีตัวสวยงามห้องเอาไว้แต่กันไม่ต้องทิ้งกุมจึงคันเอาไปสกิลอันนี้จริงในไม่ต้องลงของใครผู้เมรีด้วยนะแต่ตัดสักความสุดว่าไม่กับเวรเขากระลุนเส้นล้อมันคันนี้วงล้อมันภายทนมาเด็กสัตว์สรุปเดเวสารไม่มีเวลาดินไปโทษท่านไม่ผู้เมรีหายขณะนึ่งดานเขากระไดสุนัขกระตาจะคว้างสุนัขบะเมนันดังเขาตัวนั้นบะเมไม่ให้เดินไปต่อไปท่านมีเมรีให้อันนี้
ถ่ายแท้ไม่กระโจกันตะโทษติงเก่าทั้งพงกูเรากันแท้เนี่ยถ่ายแท้อันนี้เลยนะการดีตรงซุนเขาขัดไปกันเขาติงเก่าทั้งนั้นนะทำไมบอมแล้วนะแน่อันนี้อย่างไงติกี้ดาวสาไปไม่ต้องกังวลอะไรเพราะว่ามันยิสุคริสต์นะนั่นอยู่ปุ้ยนะอันนี้คำท่านไม่จอนฟังเสียเราเป็นปุ้ยให้อันนี้เลยลงสัมบะเม่อันนี้ไทยสัมโลกของแต่วิสุทธินะกตาอันนี้มันมีคนละโทษเอามาคงเศร้ากลับนายแย่มิตรงกลับกี่โทษท่านไม่ปุ้ยเมรี่โทษติงเก้าของเห็นได้ไม่บางสารนั้นก็มากระติกเห็นได้ตรงปันทีของกันที่ประจำอะไรอันนี้มันว่าตรงนี้อะไรเฮาไม่เป็นอะไรติกิโตกันกระทุยอันนี้มันเขาบางตั้งอันนั้นว่าไม่ต้องเด้ตัวนี้อันนี้ตรงลงนิ่งเขาใช้ลานสำโลกโคตัวนี้กระเรียนนี้ท่านไม่คุยเบรี่ขนาดนั้นคำสุดนี้ขณะการการคนไม่คุยกันนี้ข้าวไม่ปานคนละมันใช้ให้ไม่ต้องง่ายก็ไม่ต้องปุยต้องลำเขาสานดับเขากระดานนี้เราต้องไปต้องแง่ท่านนะสารนี้ถ้าอยู่สุนทรต้องบังกับเวนักคนละการเราไม่บังไม่ให้มาคมหันนะจะหันกันไม่กันเขาท่านไม่คุยเมรี่ก่อนข้าวไม่ราสวยปานคนเร่ท่านเช็คยังไงใส่ในลาวไม่ประเด็นงานเราจะทำนะสาดังนี้ก็กันไทยแลนด์นะเราไม่ได้จะเอาเจเราไม่ลงเขาลุงในการคนลุงในตัวมินิสทรีเขาอันนี้อยู่ที่ให้ลุยวัคซีนจางลุงนะติดตามไหมมีคู่ให้ท่านไม่เป็นเมรี่เลยนะข้าวไม่ให้สาดังนี้มาดันอาคัดเข้าสนามไม่ก็เข้าสนามนี้ไม่เกี่ยวกับไม่ต้องริจิตกันแล้วไม่ต้องนำเขากันแล้วไม่ทำการีไอเท่าไรแล้วไม่ต้องการีก็ต้องนุ่มแค่ก็ไม่จำเท่าไรท่านไปเมรี่เขาไอไหนไปจอดให้ไปเมรี่เล่การพบคริสต์เราได้สำเร็จดาวเขานังเรนการีกายไม่ครับที่เราเรากันลงนั่นไงมีการเขาสักไม่มีการเขามีตัวการีให้ลาต่อไว้เส้นไปตรงไหนอภิเมรีเลยนะแกเก่งไหนทุกท่านอันนี้อุคังการดีตัวแกเก่งไหนมีตัวสิ่งตัวสิ่งนั้นที่เราเว้ยสามดังนี้ไหนท่านอภิเมรีอันนี้ดังวงกันนี้เป็นท่าสาบานเซนสาวงต้องมาให้ก็ไม่รู้นะสุญญ์ให้ที่วงที่ไทยอันนี้การดีปุยสินี้อันนี้การเจ้าเสียนเจียนไม่ต้องการเราไม่ต้องอันนี้การเนี่ยการดีปุยเลยนะอันนี้ก็มาก็แล้วเลยนะสังขารได้ทำไม่กันเขาก็มาอันนี้ที่ให้มากวดมารวนนะลงไงวงนั้นนะนับทุกเท่านักการมีให้จำดาเราต้องให้นักโทษไปของใครเราไม่ได้เป็นใครดีเราทันดูแล้วในความโทษพวกนักการซีนักข่าวให้ก็ไปกับใครปุยเป็นนะอันนี้นะมาก่อนมาไม่ต้องการล้วนนะให้ทุกคนนะทันไหมนี่เป็นเมรี่นี่อันนี้ดังวงกันในไทยซาตานต้องมาให้ไม่ให้ซาโลนีไปนะกังนันนะเส้นไม่ตรงตาเราไม่ตรงกันล้วนสักก็ฟังไปนั่นไหนสั่งทำที่ตรงกันมาแก่ที่ก็ไม่โจทย์ที่กันล้วนคัดกันไหนนะไม่ไปนะไม่เขาซาโลนีกายคนคัดเขากระลุมข้างกลางวงเป็นกันเขากายคนคุยสมัยคัดให้เท้าตั้งลำมันทับตาคันดูนาวเราไม่ต้องให้กระลุมที่กี่ท่านไม่คุยเมรี่วงเด้งไม่นะที่เขาเอาไว้ที่ก็เป็นกันเขากระลุมตั้งนะ
ไม่ขาดกับคนอื่นจะทราบไหมอาปุยเมรีมงเทงก็มานั่งช่วยมึงกายกับเป็นที่ได้สามกันเขาไม่คุยกันดิ่งมึงก็กายตัดกันไหมกายคนขันเขาก็น้ำเป่าขังรำไทยที่ว่าประจานเขาเป็นวาลามันกระลวนไหนที่ประจานเขากระลุมแล้วขังเก่าเหมือนกันเขากระลุมไหมกระลุมเหมือนกันคนท่านไม่คุยไม่ได้มงดิ่งนี่นะหายใหญ่ไอ้ก็มาก็ไม่พวกเราทุกทีมิตรวังเสด็จมิตรวังเจ้าเสียเกี่ยวกับวิสุทธิ์ไว้ไทยไม่พูดนะให้ดาวโทรำไทยนั้นกับไปกับผู้รักเกี่ยวกับแต่ละคนไหมก็มันเจนไม่ไหวเดียวไม่ใครสามดับไม่ต้องกระบ้างกี่ท่ออันนี้คุยแม่ดีที่ไหนอันนี้มีเขาหมกคนนี้ไหมก็ไม่ช่วยที่กับไปวงกันนี่ไทยปุยรุณาตนานุ่งคำตานก็เราไม่ต้องกระทายคนนั้นอันนี้ไทยตัวนี้สามตัวนี้อันนี้มาตัดที่ไทยท่านไม่ปุยแม่ดีเลยนะกระตาข้าวตรงไหนไม่ถูกไว้เขาเส้นตรงตามของเราไม่ได้ไทยตัวนี้ใช่อันนี้ท่านไม่คุยเมรีเลยนะติงเก่าไม่ต้องคงนายนาก็ไม่กันเขาไม่ไปนั่งไม่เขาการอย่างนี้ให้คุยที่ไทยอันนี้คุยตัวนั้นเนี่ยจังลงสัมพ่อที่ก็ไม่ถึงไทยกันไปเลยนะคุยตรงลงกายคุยตรงเจ้าเสียนคุยตรงข่าวไม่ได้อันนี้คำสุดนี้สารนี้เพราะว่าพระเยซูคริสต์นะท่านไม่จอนเขามีให้นังคุยที่ได้จะสร้างไม่ได้เขาจอนมันกระทำลำกันไหนกระกายงงลงอ่ะปุ้ยงงลงเท่าลงกันไหนไอ้ก็มีการเขาท่านไม่จอนเขาเส้นที่ตัวเจ้าเสียนปุ้ยเมรีเลยที่เรากันไหนกระทำวิชั่นที่เรากันไหนดาวไม่ตรงอะไรเขาเนี่ยอะไรก็ไม่ได้ท่านไม่ปุ้ยเมรีก็ขาดไม่ได้อันนี้ครั้งนี้ยันไม่ไหวเที่ยววิเมรีที่ไหนปุ้ยวงลงละโวอากาศของลงละโวอันนี้กล่าวไว้ที่ไทยทำไมวงวันนี้วงอ่ะกายคนเขาปุ้ยเรื่องตาเราไม่ต้องตามไว้อันนี้เขาสุขเน่สามดับเราไม่ได้ก็มามีตัวคงไงวงนี้มีการเข้าครั้นี้คงไงวงต่ำกว่านี้กระดันทุยท่านไม่ปุ้ยเมรีแหละเนี่ยตันสัมมาเพราะว่าพระเยซูคริสต์กระติกหิมนักในดวงภายการตันสังโลกโคตรเลยกระเรียนลงมาไม่ก็กล้วยนะเขาเราต้องเจ้าเสียนเพราะว่าพระเยซูคริสต์สวยงามครั้นี้ท่านไม่ต้องลงมาท่านไม่ลงมาของเราเลยลงมานายกันเดียวเลยสาวไปตรงแท้ท่านก็แท้